สวัสดีครับผมวันนี้ผมซาโจนะครับ CNC Kit เนาะวันนี้จะมานะครับสาธิตการใช้งานเครื่องมินิ CNC รุ่นเวอร์ชัน SA11 นะครับผมตัวนี้นะครับแกน X แกน Y เป็นสเต็ปมอเตอร์นะครับแล้วก็แกน Z เป็นเซอร์โวมอเตอร์นะครับซึ่งถ้ามองจากหน้าจอคอมนะครับนี่ผมใช้โปรแกรม Inkscape นะครับในการแปลงโค้ดอันนี้ก็เป็นการระบายสีนะครับเป็นการระบายสีกรอบสี่เหลี่ยมวงกลมแล้วก็ตัวหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็เขียนตัวหนังสือซึ่งโปรเซสที่ผมวางไว้ก็คือผมจะให้มันเขียนกรอบสี่เหลี่ยมนี้ก่อนนะครับแล้วก็ไล่มาอย่างนี้เลยครับอันนี้คือผมจัดนะครับโดยใช้นี่ Object แล้วก็ที่เป็นLayer นะครับในการวาดโอเคครับรูปเป็นแบบนี้นะครับเรามาลองดูกันนะครับซึ่งตัวโปรแกรมนะครับตอนนี้ผมใช้ตัวโปรแกรม SockRabbit G-Code Sender นะครับเป็นตัวRun G-Code นะครับผมเมื่อกี้นี้ผมก็เซฟไฟล์ G-Code มาแล้วนะครับทีนี้เครื่องนี้ผมได้ทำตัวเซต0เซตไลน์ไว้ด้วยนะครับสมมุติผมกด C2 ปั๊บอันนี้นะครับก็คือเป็นคล้ายๆกับsoft limit นะครับผมแล้วก็ผมกดอีกด้าน0มันก็จะวิ่งกลับมาที่0เหมือนเดิมโอเคนะครับทีนี้ผมจะลองวาดรูปดูนะครับเล่นเลยผมคอนี้ก่อนให้มันเข้มๆครับโอเคผมกดเซนระบายสีแล้วนี่นะครับรูปตัวนี้เป็นสเต็ปมอเตอร์ในมา17ทั้งหมดเลยนะครับบอร์ดที่ใช้ก็เป็นบอร์ด Arduino นะครับชุดคอนโทรลเป็น Arduino บวกกับ Shield V3 นี่วาดรูปนี่ก็วาดตัวหนังสือนะครับอันนี้ขนาดพื้นที่ทำงานนะครับประมาณ12เซนติเมตรนะครับผมสุดท้ายอันนี้คือสามารถคอนโทรลได้นะครับคอนโทรลโปรเซสการวิ่งมันได้นะครับว่าจะให้วาดรูปเส้นไหนก่อนเส้นไหนก่อนอย่างนี้สามารถกำหนดได้นะครับโอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับกดโอเคไปนะครับแล้วก็อาจจะกดตัว C2 ปั๊บนะครับที่เราเซฟนี้ครับแล้วก็เอางานออกมา